นะโมตัสสะคือห้องเนี้ยมันมีเรื่องอะไร อะไร ใครเหมือนใครเดินตามแล้วบอกว่าให้ ไม่ต้องเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นจากเดี๋ยวหล่น เหมือนใครเดินตามเลยป่ะไหนตรงนี้ตรงมึงอ่ะ ไม่ต้องรีบลงเหรอ ลงมาก่อน โอ้ย ไปฉายจะหมดแล้วไอ้เหี้ยถ่านเฮ้ยนี่ตึกนั้นมีใครอยู่ไหมอุ้ย เฮ้ยนี่ ทำไมหนูวิ่ง ทำไมแล้ว วิ่งไปดูสัตว์เฮ้ยใครวะ